โอเคทุกคนปิดไมค์แล้วปรับเพลงเรียบร้อยแล้วเป็นแบบปิดลำโพงไปเลยเพลงปิดเลยตอนเช้าเดี๋ยวพี่ก็จะมาคิดต่อแล้วกันนะเออต้องกระแดดอย่าเยอะเกินไปเดี๋ยวคุณจะอยู่บ้านขอบคุณที่นะมันไม่ติดก็ก็ยังเออเออเออพี่เป็นไรคะก็แหลกทุกคนแหลกก็คือแบบคำพูดมันแหลกทุกคนคือแบบทุกคนจะรู้ให้ความรู้สึกไหมว่าตัวยังแหลกกับทุกคนแต่ตาดูก็อ้าวทำไมไม่เด็กเนี่ยคือแบบง่วงนอนมากแต่เกียดนอนว่าอะไรที่ต้องมาอีกทีให้น้องๆอีกทุกคนแบบให้ไป10 ชั่วโมงเลยนะเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยโอเคนะคะเดี๋ยวเขาดูกันเป็นคนอังกฤษหรือคนอะไรเนี่ยโอเคเฮ้ยเอิ่มแล้วเขาบอกว่าอยู่ไหมโอเคอันนี้คนอังกฤษนะคะพิมพ์โนแบบนี้เนี่ยก็รู้ละว่าคือจะโดนเองอีอีเจ้าวะอะไรเฮ้เจะต้องถามว่าลื่นไหมคนเออก็คือใครดูก่อนก็มันแปลกเกินไปนะรู้สึก16 ปีกว่าเดียวมันก็16 บวกกันนะคนรู้สึก16 บวกค่ะ16 บวกเข้าใจไปด้วยอันนี้น่าจะ18 บวกคนเขาแบบนี้ก็แค่18 บวกชัดๆเลยปากจริงๆไม่จะฆ่ากันเลยอะกันกินกันดีกว่าปกติเราใช่ใช่แต่พี่เป็นคนที่พี่ชาใช่ละก็ชาใช่แบบเป็นร้อยอ่ะใครคนอยากชาใช่ไม่เก่งสุดที่ก็ได้นะฮะคืออัดคลิปเร็วมากคือกดเร็วมากแต่คือกดเร็วจริงตั้งจริงแบบกระตุกนะคะทุกคนคือมันคือกระตุกนะคะกดใหม่รอบอายุเยอะที่ใช้เสื้อติดกันติดอัพติดตะโกอันนี้ตัวละครแบบคนอย่างงงว่าตัวอะไรเนี่ยไม่ชื่อพี่เลยค่ะเพื่อนนี่ชื่อพี่มันก็เป็นแค่ผิดสมมติถ้าใครอยากรู้จริงๆก็ไปคอมเมนต์ในคอมมูนิตี้ได้ที่มีอยู่อยากรู้ที่จริงก็ลองไปดูในช่องคลิปนี้เลยนี่เป็นฆาตกรนะคะของนักสาวิกามันจะไม่มีนักสาวิกาแล้วนะมันคืออ้อมสินนั่นเองอ้อมสินกดไปเที่ยวสินกันเลยคนนี้ก็พี่วินนะคะพี่วินน่ารักมากเลยนะก็เลยขอหาพี่วินก่อนก็นึงคนนี่ไงโอเคพี่วินอยู่นี่เลยนี่แล้วคนไหนก็คนนี้ก็จะเป็นฆาตกรของเขาแหละ5 ขวบแล้วมันชื่อว่าคนที่ถามจะว่าอะไรเนี่ย
บาโจบาเข้าใจไว้ด้วยโจบาอันนี้ลาตีนะคะนี่นะคะชาและชาเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูแบบลืมว่าจะเป็นชาและชาไหนเราไม่ได้ดูคนเมื่อกี้เราติดไปแล้ว1 คำก็ไปที่ห้องน้ำก่อนเลยแล้วกันอันนี้ห้องน้ำของเราแล้วเราก็จะเอาพี่คานาจานาอีกนะคะแล้วก็พี่จานาอีกไม่เคยรำขนาดนั้นนะคะโอ้โหนั่งพักกันแบบชิวๆอีกป้าค่ะดูดีแบบพี่พูดได้นะคือวันที่10 ปีไม่ทำนะจะเจ็บหมดโอเคดูต่ออย่าให้ต่อยโอเคแป๊บนึงก่อนต่อเลยเสียงเพลงไหมไม่เสียงเพลงก็ดีเลยเด็กเลยโอเคเมามากพูดจริงเมาเลยน่าจะไม่เมานะต้องสนใจไม่เจ้าพวกไปดูใจนะคะบอกมันคือขาแบบทำแบบโอเคได้ยินเสียงเพลงแล้วก็คือว่าเขินนะคะวันหนึ่งเมามากถ้าเมาถ้าคนดูท่ามาเขาเมาเต้นนะเมาเต้นแล้วก็มีชายคนนึงที่เจออีกอย่างมาเต้นด้วยนะเต้นเนาะเกิดไปทุกคนจะจบคลิปอยู่แล้วทุกคนนะคะจบคลิปด้วยหน้าตรงนี้แล้วกันก็นึงคนจบก็ด้วยหน้าตรงนี้แล้วกันนะคะก็นึงหน้ากล้องนี้หน้ากล้องนี้หน้ากล้องนี้ทุกคนหน้ากล้องนี้จบด้วยหน้ากล้องนี้ทุกคนจบด้วยหน้ากล้องนี้ทุกคนจบหน้ากล้องนี้นะไม่ครับไม่เอาจบด้วยคลิปนี้ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงจบด้วยหน้ากล้องนี้ค่ะก็บ๊ายบายนะคะทุกคนจบด้วยหน้ากล้องนี้ด้วยนะแบบขี้เกียจแล้วค่ะโอเคบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย